ในชีวิตของคนทุกคนต้องเคยผ่านร้อนและหนาวและพบเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจทุกครั้งที่เธอปวดร้าวหมดสิ้นกำลังจะก้าวเดินไปวันเวลาที่แสนมืดมนก็คงจะเดินผ่านไปช้าๆจนเธอเองลืมนึกไปว่าได้เดินมาไกลเท่าไหร่จนเธอเองมองข้ามบางอย่างนั่นคือพลังแกร่งกล้าในใจที่ยังฝังอยู่ในจิตใจลึกๆมานานคนกล้าเดินจะเป็นดังภาพสะท้อนให้เห็นละครที่ตาชีวิตไปทุกครั้งที่เธอหมดหวังหมดสิ้นกำลังท้อแท้ใจก็จะมองดูภาพทุกคนอยู่ที่ได้ด้วยความอ้างว้างที่จะมองไปนอกจะเจอความจริงมากมายคงจะทำให้ผมอยู่ต่อในทางเดินที่แสนยาวไกลทุกชีวิตต้องเดินต่อไปคือสู่ความจริง
สู่หนทางที่ฝันไปด้วยตัวเก้าวไปสู่แสงทองของวันใหม่ด้วยตัวเอง ก็จะดูใจให้นะครับก็เจอทุกท่านทุกคนนะครับทุกคนเลยทุกชาติเลยนะครับทุกคนเลยขอบคุณมากแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ